些情绪，不要浪费时间，一直躲在后悔里，要找回那颗不认输的心。决定要做的事情，不要轻易受打击。今天不行，还有明天可以。决定要谈的爱情，不要随便就放弃，幸福全部要靠自己努力去争取。เปาหลงอาทังอยู่หรือเปล่าเนี่ยอาทังเหรอเขาอยู่ข้างในเนี่ยม้าหมุนจำลองเหรอเนี่ยใช่ผมซื้อเมื่อ7 ปีที่แล้วนะคุณดูนี่ดีกว่านี่เป็นของจำลองที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกขอที่หนูบอกว่าอะไรใช่ลืมไปมายกออกมาเลยเนี่ยตายจากเย็บผ้าขนาดเล็กจะว่าที่ชุดว่ายน้ำเติมลมขายไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เพราะคุณภาพด้อยกว่าใครหรอกแต่เพราะการออกแบบที่เชยมากแถมยังมีรูปหัวใจเบ้อเริ่มปักอยู่ตรงกลางอีกหรือทำให้คนไม่กล้าใส่ถ้าเราใส่ลูกเล่นลงที่รูปหัวใจนิดนึงเช่นว่าปักเลื่อมหรือว่าปักฉลุอะไรพวกนี้ให้ดูแลเก๋ไก๋รับรองผู้หญิงจะกล้าใส่แน่เลยนี่ไงนี่ว้าวลูกปัดก็มีดีจังเลยมีสีชมพูด้วยเนี่ยอาทางทำไมอาดีอย่างนี้ของน่ารักทั้งนั้นหรือว่าใช้ลูกไม้เดินรอบหัวใจแบบนี้ดีไหมคะก็ดีไหมใช้ได้เลิศเอาอย่างนี้ไหมมีแบบใหม่มาอีกแวววาวไม่มีจุดเด่นเลยแล้วแบบนี้ล่ะนี่เป็นไงนะตรงนี้แหละค่ะจะแต่งอะไรได้บ้างเมียวรู้สึกได้มันไม่ค่อยเสมอนะคะแต่นั่นนี่ได้การล่ะเบาลงฉันนึกได้แล้วนึกอะไรได้เหรอฉันรู้ควรทำยังไงแล้วนะฉันจะปักเลื่อมที่กลางหัวใจของเสื้อเป็นเม็ดห่างๆก็พอให้ดูแล้วเหมือนสะท้อนแสงประปรายตรงกลางก็เป็นรูปพระแม่มาเรียล้อมด้วยลูกไม้สีชมพูตามขอบแล้วก็เพิ่มไหมสีทองเข้าไปอีกนะดูแล้วทั้งคลาสสิกทั้งสมัยใหม่เลยน่ารักมากด้วยปัดใครเนี่ยเขาใช่ว่าเหมือนกับเขานั่นแหละ
ฮัลโหล ผู้จัดการลูก คุณมาบ้านฉันหน่อยได้ไหมฉันมีของจะให้ดู คุณตามผมมาแต่เช้าเนี่ยผมว่าฉันก็ให้มาดูน้องชายเป็นเพื่อนหรอกนะ ฉันคิดแล้วคิดอีกนะทำยังไงถึงจะให้ลูกค้าเกิดความสนใจชุดว่ายน้ำเติมลมของเราได้คำตอบง่ายมาก ก็คือต้องสามารถใส่เดินถนนได้อย่างไม่อายใคร นี่คือแฟชั่นแนวใหม่ที่กำลังมาแรงเราจะปักเลือดด้วยรูปหัวใจข้างหลังจอรูให้ดูเก๋ไก๋บวกกับเข็มขัดเส้นเล็กทำให้ช่วงเอวเพิ่มความโดดเด่นขึ้นมา ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแนวเซ็กซี่ไปเฉิดฉายตามงานเลี้ยงออกงานปาร์ตี้มันก็ช่วยเสริมความงามได้อย่างไม่รู้เบื่อกลายเป็นที่โจทย์ใจของบรรดาสุภาพสตรีทั้งหลาย แต่ถ้าคุณแน่จริง อยากแต่งตัวหลุดโลกบ้างชุดนี้ก็ทำให้แตกต่างจากคนอื่นได้ด้วยชุดว่ายน้ำของเราช่วยคุณเสริมสร้างจินตนาการมากมายเน้นความเชื่อมั่นและเอกลักษณ์ของคุณอีกทั้งยังอินเทรนด์สุดๆอีกต่างหากนี่คือชุดว่ายน้ำที่ฉันเอามาดัดแปลงใหม่นะคุณเห็นว่าไงบ้าง เยี่ยมมากเลย แต่ว่าค่าแรงบวกกับค่าวัสดุที่เพิ่มเติมเข้าไปจุกจิกเนี่ยตอนสินค้าล็อตนี้ขายหมดก็ขาดทุนย่อยยับอยู่ดี ความหมายของคุณคือ ขอบคุณที่มาเดินแบบนะครับผมไปทำงานก่อนแล้ว ทำอย่างนี้แปลว่าอะไรอ่ะ นั่นน่ะสิอุตส่าห์แอคท่าสุดฤทธิ์เชียวนะ แต่ฉันว่าอย่างน้อยเขาน่าจะเห็นด้วยกับไอเดียของเธอนะฉันว่ามันเจ๋งจริงๆนะฮะล่ะ ลูกอิงฟองลูกอิงฟองลูกอิงฟองถ้าให้บริษัทออกจากค่าวัสดุล่ะ แล้วใครจะทำให้เล่า ฉันเองไม่คิดค่าโอทีจนกว่างานนี้จะเสร็จนะ กว่าคุณจะค่อยๆปากทีละตัวเนี่ยคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วใครจะใส่ชุดว่ายน้ำอีกเล่า เดี๋ยวฉันจะทำให้เสร็จภายใน3 วันอะไม่ใช่มาพนันกันก็ได้นะ คุณเอาจริงเหรอเนี่ย นอกจากคุณจะไม่กล้า พนันอะไรกันอ่ะฮะ ถ้าฉันทำได้จริงคุณเลี้ยงข้าว1 มื้อ แล้วถ้าหากคุณทำไม่ได้ล่ะ คุณจะเอาไงก็ได้ ตกลงถ้างั้นก็รบกวนคุณทำร้านรูปปั้นนั้นให้ผมทีก็แล้วกันนะ ฮะ คุณไม่ชอบรูปปั้นขนาดนี้ชิวเหรอ ได้ตกลงตามนี้ เย้ฉันจะได้ออกเดทกับเขาแล้ว ฉันจะได้กินข้าวกับเขาด้วย นี่พวกเธอก็หาว่าฉันบ้านะสิใช่ไหม ช่างเธอเราชินซะแล้วพวกความรักสู้อีกอย่างหนึงนะพนันกับเขาแล้วนี่ แพ้ก็ขายหน้าแย่สิพวกเธอยอมช่วยฉันใช่ไหม แน่นอน 2 วันนี้พวกเธอว่างหรือเปล่าอ๋ออ๋อนี่ ร้อนก็ร้อนน่า เธ เบื่อ อว่าฉันจะใส่ชุดไหนไปดูคอนเสิร์ตดี แล้วแต่เธอสิโธ่เป่าจู อืมบอกไว้ก่อนนะ เกิดมาฉันไม่เคยจับงานเย็บปักถักร้อยเลยอ่ะ เย้ สวัสดีครับคุณทังชุดว่ายน้ำทั้งหมดเรามาส่งให้นะครับ วางไว้นั่นแหละ ครับ อ่ะชุดว่ายน้ำมาแล้วเหรอ จ้า ฉันช่วยขน ไม่ต้องคุณหนุ่มปล่อยเขาคนเดียวนะ อ๋ออ๋อ เฮ้ยมิเล่เนี่ยบอกให้วางไงเรา ครับ เร็วดิชักช้าอยู่นั่นทำโปรยยิ้มโตบ้าหรือเปล่าแม่ สวัสดีครับ โอ้
ขำอะไรยักหนาส่งยิ้มอยู่ได้ไปคุณหนูก็ไปข้างในก่อนจะไปมองมันไอ้นี่เจ้าชู้ไว้ใจไม่ได้หรอก เสี่ยวเจิ้น ครับ ใจมากนะรบกวนมากเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ นี่อย่าลืมนะ พยายามเข้าไว้ ให้ผู้จัดการทึ่งในตัวคุณให้ได้ เข้าใจนะงั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่กินข้าวของเราหน่อยเหรอ ไปเถอะไม่ต้องกินแล้วออกไปได้แล้วมองอยู่นั่นน่ะจะบ้าแล้วไป ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอโทษด้วยนะอาทางรบกวนอาอีกแล้ว ไม่เป็นไรเอาคุณหนูเจเลอร์วันนี้คุณชายเลิกงานเร็วกว่าปกตินะ จริงเหรอ ว้ามันจะไม่ไปอีกไอ้หมอนี่มันตื้อจริงๆแล้วมันช็อก ผม นะ กลับมาแล้วครับ คุณชาย เปาหลง เอ ทำไมกลับมาแต่วันล่ะ ท่านทำงานอิสระอยู่แล้วเนี่ย เร็วเข้าเริ่มทำงานได้แล้ว มาคุณชายจะมีน้ำใจต่อคุณมากเลยนะเนี่ย เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจะให้ช่วยอะไรไม่เคยปฏิเสธสักคำหนึ่งเลยเห็นเปล่าเดี๋ยวไอ้นั่นมาเงี้ยปิดก่อน โอ้กล่องหนึงเยอะขนาดนี้เลยเหรือเนี่ย แล้วต้องปักถึงเมื่อไหร่เลย ระวังหน่อยนะ จะคอยปักเลื่อมให้ละกันเธอช่วยเย็บขอบนะ โอ้โหคือโอ้โหคุณหนูคุณชายครับ งานนี้เราต้องสู้เข้าไว้นะ สู้ตาย ใช่ เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นเจ้าเจเลอร์มาทำงานล่ะ อ๋อผู้จัดการลูกบอกว่าเขากำลังแก้แบบชุดว่ายน้ำค่ะ งานเหรอ คงเป็นเพราะอิงฟงมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นอีก ชุดว่ายน้ำของเรามีหวังขายได้แน่ ฮ่าเย้ย อาทาง อ๋อ ขอโทษนะคะ งานของหนูแท้ๆต้องมารบกวนอาอย่างนี้ด้วย ไม่เป็นไรหรอกผมยังกระฉับกระเฉงอยู่ แล้วคุณหนูหิวหรือยัง ผมจะไปทำของว่างมาให้กินนะ มาแล้วคุณหนูคุณชายมาพักกันก่อนแล้วทานของว่างซะ โอ้โห ดีจังเลย มีบะหมี่กินด้วยเหรอเนี่ย อ๋อใช่สิครับคุณหนูแต่ตอนนี้ผมมีงานต้องทำอีกเยอะขอตัวก่อนนะครับตามสบายเลยนะครับตามสบายอุ๊ยอ๊ะเกมใหม่ออนไลน์ไปแล้ว ทุกขั้นตอนถือว่าสำเร็จครับ แล้วกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ แล้วมีฟีดแบ็กกลับมาไหม ส่วนใหญ่ก็บอกว่าดีนะครับ อยากให้เกมนี้ออกวางจำหน่ายเร็วๆครับพวกเขาจะได้ซื้อกันครับ ดีมาก เคนล่ะ มีความเห็นยังไงบ้าง คือ ถ้าผมไม่มีความเห็นอะไร ขอตัวกลับบ้านก่อนได้ไหมครับ จะไปอีกแล้วเหรอ ใช่ ดื่มกาแฟก่อนนะ ขอบใจมากจ้ะเปาหลง จะเติมให้ อ๋ออ๋อน่าจะชงให้เป่าจูอีกถ้วยนะ ฮะ อืม ฮ
คงไม่ต้องแล้วล่ะ หลับไปเฉยเลยอะ แล้วของผมล่ะคุณชาย อยู่นั่นไง อ๋อ ใส่ครีมหน่อยไหมคะ ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ใส่นะ ครับ ได้ค่ะ เฮ้ยน่าแปลกจังคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วทำไมยังไม่มาอีกอะ ใครจะไปรู้ล่ะ ฮัลโหลพวกเธอยังไม่มา ฮะ งั้นเหรอเปาจูบอกว่าชุดว่ายน้ำทำยังไม่เสร็จ เขากับเลอไม่ดูคอนเสิร์ตแล้ว เฮ้ย เราสองคนทำไงดี ก็ไปดูคอนเสิร์ตตามกำหนดมาสิ ทำเพื่อผู้ชายที่แสนจะหยิ่งยัดโส นั่งหลังขดหลังแข็ง ปากเลื่อนปากกระดุม ไม่มีศักดิ์ศรีสักนิด ฉันจะไม่ยอมทำเรื่องบ้าๆพันเนี้ย และทิ้งโอกาสที่จะได้สัมผัสหมาโยโย่ตัวจริง ไม่รู้ล่ะ ฉันจะไปดูคอนเสิร์ตให้ได้ เธอห่วงเล่อๆใช่ไหม ฉันไม่ได้ห่วงเขา เธอห่วงเขาแน่นอน บอกว่าไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วง ก็เข้าไปสิ ไปก็ไปสินี่เฮ้ยเอ้ย ฮะเป่าจู เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แก๊งโบตันเก่งกล้าสามารถ ไม่จำนวนอะไรง่าย สู้ต่อโอ้ตายแล้ว ทำไมเหรอ โอ้ย ๆ เป่าจูไปนอนได้แล้วนะ ไม่นอนแล้วนะฉันไม่ยอมแพ้พวกลูกปัดง่ายๆ ไม่ หรอ เป็ ก นไรจะเก็บให้เองนะ ให้ผมเก็บดีกว่านะครับ คุณหนูทั้งสองเออขาลิงก่อนนะครับ ขาลิงคุณชายหมดแล้วครับอ่า โอ้ย ขอโทษนะ เพราะเรื่องส่วนตัวของฉันคนเดียวทำให้ทุกคนเหนื่อยไปหมดเลย เจเลอร์พูดแบบนี้ไม่เหมือนเธอเลยนะ อืม ฉันไม่ควรให้ทุกคนมาลำบากด้วย ลูกอิงฟงพูดถูก งานแบบนี้ไม่ใช่2-3 วันจะทำให้เสร็จได้หรอก ฉันเชื่อมั่นตัวเองเกินไป เจเลอร์คือว่ามัน เดี๋ยวผมไปเปิดเองนะครับ ฮะ เฮ้ยคุณหนูดูสิครับว่าใครมา แต่พวกเธอบอกว่า ใช่ว่าหมาโยโย่จะไม่เปิดคอนเสิร์ตอีกแล้วนี่ อย่างมากเราก็ซื้อตั๋วเครื่องบินตามไปที่นิวยอร์กก็ได้ แมรี่ เอเลน เราแค่จะให้ลูกอิงฟงรู้ว่าแก๊งโบตันของเราไม่ยอมแพ้ชุดว่ายน้ำขี้ประติ๋วแค่นี้ แก้โบตันสวยสุดสะดุดตา แสนโสภางามเด่นเช่นดอกฟ้า เก่งและกล้าน่ารักประทับใจ สุดไฉไลใครจะเท่าเราโบตัน ดีจังเลย เย้ จะไปซื้อของว่าง ใครอยากกินอะไรบ้าง อยากกินอะไรดีนะไม่ต้องคิดหรอกนะหูฉลามรังนกเอามาให้หมดฉันอยากกินเดี๋ยวเต้าหัว เอ้ยเดี๋ยวทุกคนกินได้ยังไงล่ะ เลิกฝัน อ้า เรื่องจุ้ย นี่แล้วเจเลอร์อยากกินอะไรดีจ๊ะ ฉันเหรอ แค่นี้ก็คิดนานด้วยเหรอ ขอซาลาเปาจากร้านสะดวกซื้อก็พอละ โธ่เอ้ยแค่ซาลาเปาคิดตั้งนาน ได้เลย ไปนะ พวกเธอไม่รู้อะไรหรอกนะ กินได้หรือเปล่าซา ฉั ลาน ว่า เปา ไม่อิ่ม เนี่ย ท้องหรอกนะ ใช่ ไม่นะ นี่ ฉันขอบอกไว้ก่อนนะ คืนนี้ฉันจะไม่อยู่โต้รุ่งกับเธอถึงตีสี่ตีห้านี่จะบอกให้ เพราะอะไรอะ เธอก็รู้ ตั้ง2 คืนแล้วนะ จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปตะลอนกับเธอได้อีกเล่า ถ้าแก่เนี้ยที่มีน้ำใจและน่าคบหาเนี่ยไม่มีทางที่จะไล่ลูกค้าไปไหนได้หรอก แต่ลูกค้าที่ชอบหาเรื่องใส่ตัว เราก็ไม่อยากต้อนรับเหมือนกันนะ แล้วผมหาเรื่องใส่ตัวเล่า แล้วเธอกับเจ้าเจเลอร์ไปถึงไหนแล้วล่ะ เมื่อไม่อยากโทรศัพท์ไปหาเขา และไม่อยากกลับบ้าน เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพอปิดร้านแล้วเธอก็ไปช่วยขัดห้องน้ำให้มันสะอาดเอี่ยมออกได้ไหมล่ะฮะ งั้นขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะ นี่เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งมาให้2 ถุงก่อนแล้วกันไป ผ
ผมอ้าวบังเอิญจังเลย ผมซื้อน้ำแข็งอะ อ๋ออย่างนั้นเหรอเลิกเขาอยากกินซาลาเปา ตอนนี้เธอ อยู่บ้านผม3 วัน 3 คืนแล้วกำลังดัดแปลงชุดว่ายน้ำสมัยเขาก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรมาแล้วอะไรที่อยู่ในความสนใจของเขาเนี่ยไม่ว่าลำบากยากเย็นแค่ไหน ก็จะดันทุรังทำให้สำเร็จจนได้ คุณเป็นเพื่อนสนิทของเขาทำไมถึงไม่ห้ามไว้บ้างอะ ถ้าคนอื่นห้ามได้ เขาก็ไม่ใช่เจ้าเจียเลอร์แล้วล่ะผมไปก่อนนะอ๋อนี่จริงด้วยคราวก่อนเรื่องโฆษณาชุดว่ายน้ำเนี่ยผมตื่นเต้นเกินเหตุไปหน่อยนึงขอโทษด้วยนะอืมอ๋อเจ้าเสื้อมาคืนให้ อ้าววันเป่าหลงเดี๋ยว ทำไมไปตั้งนานน่ะ อืม ผมจะว่าเป่าหลงแถวนี้ก็เลย มาดูพวกคุณมีอะไรจะให้ผมช่วยหรือเปล่าอะฮะ ผู้จัดการลู่เชิญทางนี้เลยค่ะ มาแล้ว มาค่ะมา นั่ง มา ก่อนค่ะเร็วเข้าเถิบหน่อยเถิบหน่อยเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ ตามสบายนะคะเลิกๆสอเข้าปากเร็วเข้า เร็วๆๆ ได้คือว่านี่คุณเริ่มจากตรงนี้เลยนะเอ้ยขอโทษคุณเจ็บมากหรือเป ไม่ ล่า เป็นไรเราแค่นี้ไม่ตายเข็มอยู่ไหนเนี่ย จะบอกให้นะ คุณต้องเย็บตั้งแต่ตรงนี้เว้นระยะห่างประมาณ5 เซนแล้วก็ใส่กระดุมเม็ดนึง แค่นี้เหรอ ระวังมือนะ ฮะนี่ไง เสร็จอีก1 ตัวแล้ว 爱像什么？爱像星期天的早晨，爱像什么？爱像拥抱着风。 นี่วันนี้เดี๋ยวเข้ามาทางนี้นะ อะไร เรากำลังขาดทุนมหาศาลรู้หรือเปล่าฮะ ขาดทุนยังไง ลืมที่เป่าจูพนันกับเล่อแล้วเหรอ จริงด้วยได้ ถ้าเธอพบคนแบบเนี้ยและได้ลงเอยกับเขา เรา3 คนจะเขียนขึ้นเป็นชินจัง เป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เธอเลย เราช่างโง่แท้ๆไปช่วยเขาทำไมเฮ้ยยิ่งกว่าโง่อีกสมองหมูขนาดแท้เลย มากินของว่างกันได้ละ ว้าวกลิ่นหอมจังเลย เลิกเสียงแซกสักทีเถอะนะโอ้ยน่ากิน น่ากินที่สุดเลยกิน นี่ซาลาเปาของเจียเลอร์เนี่ย อ๋อขอบคุณนะอ่ะของโปรดของคุณเนี่ย นี่ผมบอกเมื่อไหร่ว่าชอบกินซาลาเปาอ่ะฮะ มันเป็นของว่างของคุณไม่ใช่เหรอ หลอกคุณเล่นยังเชื่ออีกนะ อุ๊ย
โกหกฉันเหรอเนี่ย เพิ่งรู้หรือไง ก็ไหนคุณบอกว่า มาแล้วสลัดกุ้ง ว้าว กินเลยนะกินเยอะๆเลยจะได้มีแรงทำงานต่อ อาไม่กินกับเราด้วยเหรอคะ เอาไม่ล่ะผมต้องไปทำงานดีกว่านะยังมีงานอีกเยอะ แล้วเป่าหลงกินเร็วเข้าเอากินก่อนค่อยว่ากันกินอร่อยเนอะ อ๋ออ๋อรูปนี้เหรอถ่ายตอนพวกเราเรียนชั้นมัธยมน่ะ นี่คุณเหรอ ยิ้มเหมือนเด็กปัญญาอ่อน บ้าสิ แล้วคนนี้ใครอ่ะ เขาเหรอเป่าหลงก่อนจะลดความอ้วนไงเล่า โอ้โห ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งเดียว จริงนะเราไม่ได้พูดเล่น เป็นคนที่มีความพยายามสูงมากเลย ต้องกลับจากเมืองนอกใหม่ๆเนี่ยเราเกือบจำไม่ได้ด้วยซ้ำไป ทำไมมีกีตาร์อยู่ในมือด้วยเหรอ อ๋ออ๋อ ฉันจะบอกความลับให้ฟังนะ คุณห้ามหัวเราะล่ะ อืม ตอนเรียนมปลายเนี่ยเราเคยตั้งวงดนตรีด้วย เกือบไม่ได้ออกเทปด้วยนะ ชื่อวงของเราก็คือสี่สาวโบตัน นี่เราพูดเรื่องจริงนะอย่านึกว่าเอเลนกลายเป็นสาวหวาน เมื่อก่อนเขาชอบเอาผ้าคาดผมมือถือเบส วางมาดเทศจนตายไป แล้วใครเป็นมือกลองอ่ะ เป่าจูไง แค่ได้ถือไม้ตีกลองนะเขาก็ยังกระถูกผีเข้า แถมยังดัดผมหยิกหย่อยยังกับพวกนิโกร นี่น่าจะไม่เท่าไหร่นะ ที่เจ๋งสุดก็คือโลดเลอไหนจะดีดกีตาร์เดี๋ยวจะร้องนำใช่ มีครั้งหนึ่งเขาดีดจะสายขาดเพราะอินกับเพลงสุดๆน่ะ แบบเนี้ยเพี้ยดิดก็เต็มหน้าเลย พอแล้วไม่ต้องดูนะ พูดมากนะเอาไปเก็บไป ถ้าทางพวกคุณเนี่ยสนิทกันมากเลยนะ แน่นอน เรารักกันยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆซะอีกอะ กินต่อเอาทำเป็นอะไรไป ทำไมเหรอ ทุกครั้งที่เขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยจะเป่าแซกโซโฟนเพลงนี้ 爱的路千万里，我们要走过去，别彷徨，别犹豫，我们要在一起，高山在云雾里，也要勇敢地爬过去，大海上暴风雨。只要不灰心不失意。ท่านผู้ชมรายการตะบันเซของเราคะวันนี้มีของดีมาแนะนำให้อีกนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบความทันสมัย แต่ว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ แค่จ่ายเงินเล็กน้อย คุณก็จะได้ประโยชน์หลายสถานทันที ชุดว่ายน้ำที่ดัดแปลงได้หลากหลายรูปแบบ เข้ากับบรรยากาศหน้าร้อนอบอ้าวนี่คือความทันสมัยที่เรากำลังแนะนำให้คุณได้รู้จักค่ะ ชุดว่ายน้ำเติมลมของเรา มีรูปแบบที่ล้ำสมัย ผสานความคลาสสิกและความปลอดภัยขณะลงน้ำจะทำให้หน้าร้อนของคุณมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันตาเห็นเลยล่ะค่ะ ฮอนด้าชอบแหลกสวัสดีค่ะยินดีรับใช้ นะ ค่ะ คะ ต้องการสั่งสินค้าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของเรานะคะ นอกจากให้ความปลอดภัยในขณะว่ายน้ำแล้ว ปกติจะสวมใส่เป็นชุดลำลองได้ในทุกโอกาสด้วยละค่ะ ใช่ค่ะ การออกแบบของเราเพื่อให้ลูกค้าดูเป็นคนสมัยใหม่แน่นอนค่ะอ๋อสั่ง2 ชุดเหรอคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอทราบหมายเลขสมาชิกด้วยค่ะ ผู้จัดการลูกดีที่คุณมาช่วยทันเวลา ไม่งั้น ชุดว่ายน้ำเติมลมพวกเนี้ยยังไม่รู้ว่าจะเลหลังยังไงด้วยซ้ำอย่าว่าแต่จะทำกำไรให้เราได้เลย เจ้านายว่าจริงหรือเปล่า ใช่ ผู้จัดการลูก ยินดีด้วยนะ โบนัสพิเศษเดือนนี้เดี๋ยวจะเข้าบัญชีให้ทันทีเลยน่าจะบอกให้ ความจริงเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับผมเลย แม้แต่น้อยนะครับ หา อืม เข้ามา เจ้านายหาฉันมีอะไรเหรอคะ ผมไม่เข้ามาเองเหรอ ความคิดเรื่องเปลี่ยนแปลงแบบชุดว่ายน้ำใหม่ เป็นข้อเสนอของเจ้าเจเลอร์ และเธอเป็นคนดำเนินงานทุกอย่างตั้งแต่แรกแล้ว ผมจะคิดว่าโบนัสส่วนนี้น่าจะเป็นของเธอมากกว่านะครับ โอ้เจเลอร์ความคิดเธอทำให้ทุกคนทึ่งจริง แต่ถ้าผู้จัดการลูกไม่อนุมัติจะคงไม่มีโอกาสนี้หรอกค่ะ ๆ
โอ้ อ๋อ งั้น วันนี้พอดีเงินเดือนออกนะคะถ้าเจ้านายไม่ว่าอะไรเราก็มอบโบนัสให้เจ้าเจียนเลิศด้วยเลยดีไหมคะ แน่นอนต้องให้อยู่แล้ว ผลงานขนาดนี้ต้องมีรางวัลให้หน่อย เอางี้เพื่อให้เธอได้แสดงฝีมือเต็มที่ตั้งแต่วันนี้ไป เธอย้ายมาอยู่แผนกครีเอทีฟของผู้จัดการลูกช่วยเขาทำงานก็แล้วกัน จริงเหรอคะ ก็จริงอะสิ ทำไมคะเขาอยู่แผนกรับโทรศัพท์ก็ดีอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องอุ๊ยแต่ว่าเด็กใหม่ ให้เรียนรู้งานหลายด้านก็ดีเหมือนกันค่ะ เจ๊หาก็เห็นด้วยเหรอ หัวหน้าต่างหากแล้วอีกอย่างหนึ่งห้ามบ่นว่างานหนัก ไม่งั้นฉันจะเล่นงานเธอ ได้ค่ะ ขอบคุณเจ๊หาวมาก ขอบคุณเจ้านายด้วย ขอบคุณผู้จัดการลูก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย เย้ เด็กคนนี้ ดีเหมือนกันจะไม่ต้องปวดหัวกับเขาอีก เขาไปส่งถึงไหนเนี่ยดูไม่ชัดเลยอะตรงไหนอะ มิกกี้ เซเจน อืม ฉันได้อยู่ฝ่ายวางแผนแล้ว จริงเหรอ จริงแท้แน่นอน เฮ้ยเยอะ เอา เปาหลง ขอบใจที่พาฉันไปหาหมอนะ แต่ฉันเลี้ยงข้าวต้มได้แค่เนี้ยเธอจะว่าขี้เหนียวไปหรือเปล่า ไม่หรอกนะแต่ว่าเธอจะไม่กลับบ้านไปพักผ่อนสักหน่อยนึงเหรอ ไม่ต้องหรอก หมอบอกว่าแค่คอเคล็ดเท่านั้น อีก2 วันก็หายเปาหลง อืม ขอบใจเธอมากนะ ที่เป็นกำลังใจให้ฉันมาตลอดเลย อืม ดื่มให้หมด ไม่ต้องเกรงใจก็ได้นี่ไหนๆเธอก็รู้จักลูกอิงฟงแล้ว ถึงจะแพ้พนันเพื่อนๆ เธอก็ยังคบเขาได้เหมือนเดิมเนี่ย ฉันจะไม่ยอมให้เขามาดูถูกนะ จริงอยู่ใหม่ๆฉันไปทำงานเพราะเห็นแก่เขา แต่ทุกวันนี้ฉันทำงานจริงจังมากเลยนะ ถึงแม้พวกเป่าจูจะไม่ค่อยเชื่อน้ำมนต์ฉันเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ฉันเชื่อเธอ จริงเหรอ อุ๊ย เมื่อก่อนก็มีคนสบประมาทฉันน่ะแต่ว่าเธอเชื่อฉันคนเดียว แล้วก็พูดให้กำลังใจฉันบ่อยๆด้วย คนอื่นน่ะหาว่าฉันอ้วนแล้วก็โง่ แต่ว่าเธอไม่คิดอย่างนั้น ฉะนั้นอะไรที่เธอพอใจฉันจะทำให้ทุกอย่างเลย เอาเป็นไรไปอ่ะ อ๋อ วาซาบิมันฉุนเนี่ยเป่าหลง อ๋อ ชุดอะไรอ่ะโอ้ฟูมิจังเธออยากใส่มันนะสิ ทำไงดีอะ นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ ฉันรู้สึกตัวจะลอยขึ้นแล้วอะโอ๊ย มาดื่มอีกอะ ดื่มนี่ไม่เจ็บคอหรือไงแล้ว ไม่เจ็บ สวัสดีจ้าพี่เจนเลอร์ ยินดีด้วยนะ ต่อไปจะได้ทำงานกับผู้จัดการลูกทุกวันเลยอะพี่เจนเลอร์ฮะทางขวาต่างหาก อ๋อใช่ ฮัลโหล เจ๊หาวเตรียมประชุมได้แล้ว ค่ะ ได้ สวัสดีผู้จัดการลูก ขอเคล็ดหายดีหรือยังอ่ะ หายดีแล้ว ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ หายแล้วนั่งเฉยทำไมอะเรามีประชุมกันนะ อ๋อ จริงด้วย ฉันอยู่แผนกวางแผนแล้วนี่ประชุม เป้าหมายที่เรียกประชุมในวันนี้ก็คือ เราจะวิเคราะห์กระแสการตลาดเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค หรือก็คือเราต้องอิงค่านิยมและวัฒนธรรมของบ้านเมืองของเราเป็นหลัก หรือไม่ก็อีกอย่างพูดง่ายๆก็คือ คุณจะ แบบ บอกว่าใกล้ถึงวันที่ 7 เดือน 7 เราจะขายอะไรดี ใช่แล้ว 7 เดือน 7 วันแห่งความรักของจีนนี่ ปีที่แล้วดูเหมันว่าเราจะขาย สภาสายรุ้ง ยอดจำหน่ายก็คือ 3 ชิ้น อุ้ย 1 ใน 3 เป็นของลูกค้าที่สั่งซื้อผิดจำเป็นต้องแถมให้เขาไป
ของห่วยๆแบบนี้มันเป็นสินค้าในบริษัทของเราได้ยังไงกัน นั่นเป็นของที่น้องชายอาเคยของพี่สะพ้ยเจ้านายแนะนำมานะคะ ก็เลยห่วยแต่ อ๋อเหรออุ้ย แหมทำไมคุณจำแม่นยำอย่างนี้ล่ะเจ๊ห่าว ผู้จัดการลูกปีนี้เราจะขายอะไรดีล่ะงั้นทำไงดีล่ะ งั้นแค่นี้นะฮะ ฮะ อ้าว ผู้จัดการลูก ฉันอยากรู้ว่าในโกดังมีอะไรค้างสต็อกบ้างสภาสายรถที่คุณว่าใช่ไหมคะ แล้วทำไมอะ คุณเดินออกมาเนี่ยแปลว่าเราจะช่วยกันคิดดูว่าจะดัดแปลงสินค้านี้ยังไงใช่หรือเปล่าล่ะ คิดผิดแล้ว เดี๋ยวค่ะ แต่ว่าชุดว่ายน้ำมีดัดแปลงได้แล้วทำไมสะพานดัดแปลงไม่ได้ล่ะ ผู้จัดการจะไปไหนเนอะ ไปหาสินค้าใหม่ๆไงของตกแต่งให้ดัดแปลงยังไง ก็กลายเป็นของจริงไม่ได้หรอก แต่ว่าห้องนี้เย็นจัง งั้นก็ใส่หมวกแล้วไปกับผมสิ เดี๋ยวค่ะรอฉันด้วย เราจะไปหาที่ไหนดี ก็ดูไปเรื่อยๆอะ ว้าวน่ารักจังเลย เป็นเป้ได้ด้วยแฮะ กฎข้อแรกของการดูก็คือ ห้ามซื้อสินค้าที่เราชอบฝ่ายเดียว ผู้จัดการลูก รอฉันด้วยค่ะ รอด้วย คุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านคะคงรู้แล้วว่าใกล้ถึงวันที่ 7 เดือน 7 ซึ่งเป็นวันแห่งความรักของจีนแล้วนะคะไม่ทราบว่าคุณทั้งหลายฉลองวันสำคัญนี้ยังไงบ้าง ถ้าใครมีคนรักที่แยกห่าง คุณจะส่งความคิดถึงเขาและเธอผู้นั้นยังไงดี จึงอยากเชิญชวนผู้ฟังทุกท่าน โทรเข้ามาพูดคุยในรายการนะคะ น้องคุณชาย ไปเดินเล่นกับผมหน่อยเนี่ย ฮะ นะไปเถอะมา รู้สึกเราจะเดินอย่างเรื่อยเปื่อย ไม่มีจุดมุ่งหมายเลยนะ ถ้ายังไงน่าจะตั้งเป้าหมายสักอย่างขึ้นมา อย่างเช่น เป็นของใช้ หรือว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย หรือว่าเป็นหืมนี่วันแห่งความรักเราจะขายของกินเหรอ เปล่าผมหิวข้าวต่างหากเล่า อ๋อ เที่ยงแล้วนี่นา ผมติดเลี้ยงข้าวคุณอยู่ไม่ใช่เหรอ มาสิเท่าแกขอข้าวเนื้อตุ๋นชามใหญ่1 ชาม ผัดเต้าหู้ผัดผักอย่างละ1อันนี้ก็อ้าวเอ๊ะ นี่ทำไมไม่เข้าไปในร้านน่ะ เชิญคุณคนเดียวเถอะฉันไม่หิว คุณบอกว่าผมต้องเลี้ยงข้าวคุณไม่ใช่เหรอฮะ แต่ไม่ใช่ร้านแบบนี้นี่นาไม่รู้ล่ะ ฉันไม่ให้คุณเลี้ยงแบกกันดีอย่างนี้หรอก คุณยอมอดข้าวประท้วงอยู่นี่อย่างนั้นเหรอ อืม ได้ งั้นก็ตามใจ ก็ได้ มือนี้ไม่ถูกผมเลี้ยงนะ กินฟรีไปก็แล้วกัน คุณพูดเองนะ ห้ามเบี้ยวละ ได้
เท่าแก่ขอข้าวเนื้อตุ๋นชามเล็กและข้าวหน้าไก่ชามเล็ก ผัดผัก1 เยื่อไผ่ตุ๋น1 น้ำแข็งร้อนๆอีกถ้วยหนึ่งด้วยนะ แล้วขอซุปไก่ต้มยาจีนอีก1 โถด้วย ส่วนของหวานก็คือเอาลูกบัวต้มน้ำตาลนะอ๋อมีบะจ่างด้วยเหรอเนี่ย งั้นขอบะจ่างอีก1 ลูก ทำไมมองผมแบบนี้ ผมเห็นคุณชายยืนอยู่หน้ารถจู่ๆผมก็เลยคิดถึงตัวเอง สมัยก่อนก็ทำแบบนี้ ยืนอยู่ที่นี่ รอคุณพ่อ พ่อมาแถวนี้บ่อยเหรอครับ พอเราทำการค้าก็ต้องมีการสังสรรค์ อืม สมัยก่อนที่เนี่ยคึกคักจริง รู้จักผู้หญิงคนนั้นแถวนี้ใช่ไหมในใจของอาเนี่ยมีคนคนหนึ่งซ่อนอยู่ใช่หรือเปล่า มีไฟแช็กไหมคะ ๆ นั่นเป็นคำพูดแรกที่เธอเอ่ยปากพูดกับผมแล้วก็เป็นคำเดียวในวันนั้นตอนหลังถึงรู้ว่า เธอไม่ชอบคนที่พูดมากผมเนี่ยอยู่กับเธอเงียบๆรอจนเธอสูบบุหรี่หมดมวนแล้วก็คอยเฝ้าดูเธอ เดินเข้าไปทำงานในนี้ครับ แล้วไงอีกล่ะครับ ต่อมาเธอก็ไป 20 กว่าปีที่ผ่าน ถ้าผมว่างเมื่อไหร่ก็จะมายืนอยู่แถวนี้แต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นเธออีกเลยเรื่องมันผ่านไปนานแล้วคุณชายครับผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า อืม เนี่ยโอ้ยอาทังเป็นอะไรหรือเปล่าครับ